กระเป๋าหล่นซะงั้นครับก่อนครับไปดูว่าน้ำตก15ชั้นเราจะขึ้นได้ถึงกี่ชั้นครับแต่เจ้าหน้าที่บอกขึ้นได้แค่10ชั้นครับนี่ครับสายแบกสัมภาระจริงๆครับเนี่ยแบกสัมภาระนะครับนี่เดินทางมาไกลนะครับจากจังหวัดหนองคายนะครับสู่จันทบุรีนะครับสุดยอดมากส่วนเราก็จะตรงไปนะครับวันนี้เป็นทางไปน้ำตกเขา15ชั้นนะครับวันนี้ไปดูกันว่าจะได้ชมหญ้าเขียวๆนุ่มๆหรือเปล่านะวันนี้นี่นะครับยินดีต้อนรับเวลคัมเจ้าหน้าที่เจ้าที่ไม่อยู่อ่ะป๋าแต่น่าจะมีที่จ่ายข้างในไหมสวัสดีครับผมอ๋อเข้าห้องน้ำอยู่เจ้าหน้าที่เข้าห้องน้ำอยู่นี่ครับเป็นอัตราค่าบริการนะครับสำหรับบุคคลที่เข้ามาในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับตามคำสั่งกรมอุทยานแห่งชาติป่านะครับสัตว์ป่าและพืชพันธุ์นะครับฉบับนะครับลงวันที่18พฤษภาคมนะครับพศครับ2549นะครับที่ทศนะครับ0901นะครับ302นะครับ/3826นะครับสำหรับคนไทยนะครับอยู่ที่ผู้ใหญ่อยู่ที่20 บาทครับเด็กอยู่ที่10 บาทชาวต่างชาติครับผู้ใหญ่อยู่ที่100 บาทเด็ก50 บาทนะครับอันนี้เป็นอัตราค่าบริการที่มาที่น้ำตกเขา15ชั้นครับนี่นะครับพอเข้ามาโอ้โหหญ้าสวยจริงๆครับเดี๋ยวเราไปที่ศูนย์บริการนะครับเพื่อจะจ่ายที่ค่ากางเต็นท์ครับเนี่ยครับร้านกางเต็นท์ตรงนี้เขาได้สวยนะครับตรงนี้โอ้โหสุดยอดเขา15ชั้นนะครับน้ำคิดว่าน่าจะเล่นได้นะครับใสอยู่นะครับนี่เจ๋อเลยโอ้โหอุทยานแห่งชาติเขา15ชั้นป้ายใหญ่มากครับสุดยอดนี่นะครับเป็นที่พักเรานะครับพักอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ2 จุดนะครับโซนนะครับจุดที่เราอยู่นะครับวันนี้ก็พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับก็เริ่มมืดแล้วเรามาดูบรรยากาศตอนกลางคืนกันนะครับว่าจะเป็นยังไงสวยงามนะครับที่เราอยู่เยอะมากก็คือเพื่อนบ้านนะครับตรงนี้ที่น้ำตกเขา15ชั้นนะครับก็จะมีจุดกลางเต็นท์นะครับ3 จุดนะครับก็คือ1นะครับจะเป็นบริเวณฝั่งตรงข้ามนะครับตรงโน้นนะครับที่มีพี่เขากางเต็นท์ตรงโน้นนะครับและส่วนที่2นะครับก็จะเป็นลานที่ผมกลางเนี่ยครับจริงๆสามารถเอารถเข้ามาจอดใกล้ๆเต็นท์ตัวเองได้ครับอีกลานหนึ่งนะครับจะอยู่ด้านบนนะครับจะเป็นลานด้านบน
ส่วนน้ำนะครับสามารถเล่นได้นะครับมีแมวด้วยมีแมวมาด้วยครับมีแมวครับแมวป่านะเป็นแมวป่านะครับเป็นเขาอยู่ป่าเป็นแมวป่านะครับซึ่งอาศัยอยู่ตรงนี้ตรงนู้นนะก็จะเป็นป้ายครับป้ายครับจะเป็นป้ายสันนะครับที่เราอยู่นะครับเหมือนใจกลางเลยนะครับจุดนี้บรรยากาศดีหญ้าสวยนะครับตามที่ผมต้องการเลยนะครับหญ้าสวยมากๆนะครับตรงนี้ป่าน่าจะทำโดรนนะครับโดรนถ่ายครับถ่ายทำนะครับโอ้ต้นไม้สวยมากนะครับบริเวณที่เราอยู่สวัสดีตอนเช้าครับผมอยู่กับลุงแหวงอีกเหมือนเดิมนะครับเช่นเคยนะครับวันนี้ครับพระอาทิตย์จะตกฝั่งนี้นะครับฝั่งตรงแม่น้ำฝั่งนี้นะครับวันนี้พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้ครับดูบรรยากาศรอบๆเช้านะหมอกลงแรงนี่แบบน้ำค้างเนี่ยหยอดหญ้าแสงจันทร์ก็จางส่องนำทางสัญจรถึงฟ้าราชา